ก็เป็นเหตุการณ์ครั้งทำอิฐที่ว่าพวกเราประเสริญอยู่ในภัยพิบัติที่ให้แห่งคือแนวนี้ที่กระทันหันคือแนวนี้พวกเราเคยมีน้ำท่วมหลายเทื่อแต่ว่านั้นเป็นภัยธรรมชาติซื่อๆพวกเราก็บ่มีความเสียหายหลายปานใดแต่ว่าเทื่อนี้นี่มันย้อนเขื่อนแตกนี่มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่กระทันหันซึ่งว่าพวกเราบ่ทันมีบทเรียนดังนั้นในการลงช่วยเหลือประชาชนกอบกู้เอาทรัพย์สินทั้งหมดอันนี้พวกเราก็ยังมีปัญหาหลายอันดังนั้นในมื้อนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าพวกเราได้จัดตั้งกองประชุมนี้ขึ้นเพื่อทบทวนคืนเหตุการณ์และการปฏิบัติการช่วยเหลือของพวกเรานี้ในระยะที่เกิดอุบัติเหตุภัยน้ำท่วมแล้วก็ในปีนี้นี่ก็มีน้ำท่วมทั่วไปทั่วประเทศพวกเราเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่พวกเราได้ร่วมกันกับทางเซียวซานทางองค์การอนามัยโลกองค์การยูนิเซฟ IOM และภาคส่วนอื่นๆอันนี้เพื่อทอดถอนบทเรียนว่าพวกเราควรจะเฮ็ดแนวใดเพื่อให้มีการเกียมพร้อมด้านต่างๆในการตอบโต้ต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินทางด้านธรรมชาติก็คือทางด้านสาธารณสุขในต้นหน้าถ้าว่าพวกเรามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแนวนี้หรือว่าแนวอื่นดังนั้นนี้ข้าพเจ้าก็เห็นว่าคณะรับผิดชอบหรือว่ากองเลขาภัยพิบัติพวกเราก็ได้เอาใจใส่และพวกเราได้มีการจัดตั้งที่ดีดังนั้นข้าพเจ้าก็ว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีหลายที่พวกเราจะมาโฮมกันทอดถอนบทเรียนนำกันเบิ่งแล้วเราจะพัฒนาปรับปรุงพวกเราคือแนวใดในตัวหน้าพระเจ้าถือว่ากองประชุมมื้อนี้นี่สำคัญหลายสำคัญแท้ๆถึงว่าสิอยู่ในวงแคบซึ่งว่าพวกเราเฮ็ดมื้อนี้ร่วมกับทางองค์การจัดตั้งสากลคู่ร่วมพัฒนาและก็บรรดาท่านที่ได้ลงไปเบิ่งตัวจริงนี้ดังนั้นนี่เขาว่าเป็นโอกาสดีที่พวกเรามาเต้าโฮมกันเพื่อทดถอนบทเรียนแล้วล่ะผู้ที่เฮ็ดตัวจริงก็มาเว้าตัวจริงว่าความยุ่งยากมันแนวใดแล้วสิฟังจากเซียวซานทางองค์การอนามัยโลกองค์การต่างๆนี่ว่าในสากลก็เจ้าเฮ็ดแนวใดพวกเราควรจะปรับปรุงพวกเราคือแนวใดแล้วก็ไกด์ไลน์ออกมาโดยการช่วยเหลือทางองค์การอนามัยโลก UNICEF UNEPA IOM อื่นๆอันนี้เพื่อให้พวกเราเป็นบทอีกในการจัดตั้งปฏิบัติทอดถอนบทเรียนจุดดีจุดอ่อนจุดบกพร่องของพวกเรานี้แล้วก็มาเฮ็ดให้พวกเรานั้นได้เตรียมพร้อมในตัวหน้านี้ดังนั้นข้าพเจ้าคิดว่าอันนี้นี่เป็นความรับผิดชอบของพวกเราเป็นความรับผิดชอบของพวกสหายทั้งหมดอยู่ในนี้ได้แล้วเวลานั้นนี่พวกเขาจะค่อยมีการก้าวหน้าขึ้นเพื่อตอบโต้ภัยพิบัติในอนาคตดังนั้นข้าพเจ้าขอร้องว่าอยากให้มนุษย์ทุกคนได้อยู่นำกัน